Do we grow this or? Yes. Oh, okay. Yeah, you're not allowed to sell at this market unless you grew it. สวัสดีค่ะทุกคนพบกับออมมี่วันนี้ออมมี่พามานี่ฟาร์มเมอร์มาร์เก็ตตอนวินเทอร์ค่ะเดี๋ยวเราไปดูข้างในกันนะว่าเขาขายอะไรกันบ้างอากาศหนาวมากไปทุกวันเวลาบ่าย 3 โมงตรง พบกับเมนูอาหารใหม่ๆก่อนใครได้ที่ AomyWorld อย่าลืมกดติดตาม Subscribe ตรงนี้และกระดิ่งแจ้งเตือนตรงนี้ด้วยนะคะยังไม่จบแก๊บยังไม่จบแก๊บอยากถามต่อ They grow like this, and up on top it's all leaves, so it kind of looks like a palm tree from far away. Okay. And you can see exactly where the leaves went. They went about this far. And then all these, they get a little windburn from the wind because these were just picked out of the field this week. So as the wind hits them, these lower leaves, you'll have to peel some of them off. The inside ones will be fine. Okay. But these leaves protect all these sprouts. Okay. And as the leaves dry going up, then it leaves some sprouts open to the wind. Oh. But it'll survive out there in the cold for a very long time. Oh Interesting. Thank you. thank you To be said about the immune boosting effect. So if you're feeling a cold coming on, or if you're feeling a little under the weather, อันนี้เหมือนคล้ายๆกับแบบต้มยาจีนอะทุกคนแต่มันเป็นชาอะไรสักอย่างหนึ่ง Okay. แคปกินแก้อะไรอะ Okay. แก้อะไรอะ Strong. แก้อะไรอะ Yeah. You should take it. No I'm okay No. No okay yeah, I like it, but it is the apple cider vinegar is sour. Yeah. I can take that. Thank you. Yeah. มันคืออะไรอะแก้อะไรอะ แก้หวัดกับ อร่ แก้ อยไหม รสชาติเหมือนไอ้แบบ เอาไอมากกว่าเดิมอีก แก้หวัดแต่ว่าไอ เหมือนเวนิก้า อ๋อน้ำส้มสายชู เราเป็นแบบแอปเปิลไซเดอร์เวนิก้ามันเป็นแอปเปิลบูดนิดนึง อ๋อเหมือนกันเลยนะแอปเปิลบูด แอปเปิลบูด อั มัน น นี้ เป็นหมัก น้ำผึ้ง มาจากแอปเปิลไง อ๋อไปเดินกันต่อไปอันนี้ขายขนมปังโอ้ยน่าทานมากเลยโอ้โห5 เหรียญ150เลยอ่ะทุกคนแพงมากอันนี้แครอท อยากกินซุปป่ะอยากกินซุปป่ะ ไม่เอากินเขาจะออกไปแล้วหมดยังดูร้านคนเยอะไปทางนู้นทางนู้นทางนู้นอันนี้ขายอะไรอ่ะฮอตโกโก้ We're actually having an open house tonight. So we're gonna open our เฮ้ยมากระรองชิมแล้วชิมอยากชิมไหม We only call it regular Brandy because old it's fashioned not cherry. bourbon. อ๋ออันนี้เชอร์รี่เลยต้องชอบแน่เลย ทำไมเขากินอ่ะทำไมถึงไม่กินอ่ะ เขาถือกล้องอยู่ ตอน ไม่ชิม เฟรมไซเดอร์ไม่เห็นกินเลย เขาไม่อยากกินยาแก้ไอเลย Two slices, $5. เหมือนเยลลี่เลยอร่อยนะเราอยากกินไหม ทำไมหมดแล้วอ่ะ ผักดองยังกินเปล่า ให้ชิมอ่ะ เขาให้ชิมมาวะ เต็งกดแล้ว กดไงอู้ sorry okay thank you You're welcome. This is mild asparagus and that is hot. do you want hot or Hot. hot ได้กินนะ ไม่เอา that's good โอ้เอาไหม
ใช่เหมือนผักกาดดองเลย จริงเหรอ อร่อยปะ อร่อยลองเนี่ยติงทำนี่ตะมุง thank you อร่อยจริงเหรอจริงว่าผักกาดดองไหม เอาปะ เผ็ดมากเลยอ่ะเผ็ดมากเลยอ่ะเอาปะ ขวดละ11ขวดละ11 บาท เผ็ดมากเลยอ่ะ เอาปะ เผ็ดมากเลยอ่ะ มีประโยชน์ เดินกลับ ได้ ได้ไหม Will be back thank you 2 ขวด 21กับ2 ขวด 15แล้วแต่ว่าเราไซส์ไหน เผ็ด ถ้าลองกินแบบไม่เผ็ดดูเลย นี่ก็เจอคนนี้อีกแล้วอ่ะ แล้วคนไหนอีกแล้ว ที่เขาเอาต้น อ๋อ อันนี้ขายอะไรอ่ะ ไข่ดิบ ขายดิบอะไรอ่ะ อ๋อ อันนั้นน่ะเหรอเชอโร่ไงนี่ไงเหมือนที่แดงซื้อที่นั่นเลย มันเป็นชีสพ็อกเก็ตจริงปะ ฮะไม่เอาไม่เอาปะ อยากกินมั้ย ไม่อยาก แต่ว่าแพงกว่าที่เซอร์แม็กอีกอ่ะ ที่เซอร์แม็กขาย 99 เซนต์ต่ออันใช่ไหม ที่นี่ขาย 2 เหรียญ 3 2 เหรียญเมื่อกี้ค่ะที่ อันใหญ่ๆอ่ะ3 เหรียญ เอาเหรอ ม ที่เซอร์แม็กขาย 99 เซนต์อันใหญ่ด้วย แต่เมื่อกี้ที่เป็นพ็อกเก็ตชีสอ่ะขาย 2 เหรียญแพงอ่ะ So that's good as a default. For myself. Are you gluten free? By choice, because my granddaughter and my son's girlfriend are sensitive. I don't like it I am used to grandma. เฮ้ยอันนี้เขาขายเนื้อไก่เนื้อหมูเนื้อเอาไหม ไม่เอา ไม่เอา เนื้อเราเน้นถูกเพราะเรากินเยอะ ไม่เคยทำกับเขาอย่างนี้ละนี่แอปเปิ้ลแต่ว่าไม่มีไอ้ที่มันข้างในสีชมพูอ่ะที่เราเคยกินไปอ่ะโอ้ดูเห็นดิอยากกินเค้กใหญ่มากเอามือเลย อันนี้กี่บาทอ่ะ อ๋อเขาชั่งอ่ะ อ๋อ เขาไม่ได้ขายเป็นตะกร้านะเขาชั่งตลาดนี้นะคะต้องของที่ปลูกเองถึงเอามาขายได้นะ คือถ้ามันว่าไปซื้อจากที่อื่นแล้วเอามาขายอ่ะเขาไม่ให้ขาย ต้องมีฟาร์มเป็นของตัวเองหรือว่ามีร้านเป็นของตัวเองถึงเอามาขายได้ดูเห็ดอันนี้ ขอให้เอาไปปลูกทีหลัง ไม่ใช่ Can I open it on Tyler, right? $6. อันนั้นมีขนด้วยตัวเองดูดิข้างๆอ่ะไม่ลองจับดิมันนิ่มๆไหม นิ่ม เออ ถามเขาไหม อืม What kind of mushroom That's lion's mane. อ๋อ Thank you. สิงโต น่ากลัวมากเลยอ่ะ And how about this one What That's Mayataki. My Taki Or head of the wood. อ๋อ แข็งแม่นั่นอ่ะ แข็งบกเลย อืม ไม่จับสักอันหนึง เป็นไงเขาให้ อุ้ยกาแฟถึงตาตัวเองแล้วอ่ะ เป็นไงเขาให้ เขารู้ว่าเลยต้องไปกาแฟแน่เลยไลค์กดแชร์และ Subscribe ออมมี่ด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย